ผมจะมานำเสนอเนื้อหาที่มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งเคยเรียกร้องเอาไว้นะก็คือว่าอยากให้ผมทดสอบ coaxial input หรือว่า output coaxial จากอุปกรณ์จะออกจาก transport จะออกจากnetwork bridge เข้าที่ DAC นะครับเขาสงสัยครับว่าถ้าอุปกรณ์ของเขาเนี่ยสามารถเลือกเล่นได้ทั้ง coaxial นะครับกับ optical แบบไหนจะดีกว่ากันนะครับดีกว่ากันในที่นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูว่าโดยคุณสมบัติโดยสเปคนั้นเนี่ยแบบไหนมันแตกต่างหรือมันเหมือนกันยังไงนะครับทั้ง2แบบนี้เอา2แบบนี้ก่อนนะอย่าเพิ่งไป ASEBU เลยหรือว่าอย่างอื่นเลยอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวจริงๆวันนี้จะมีตารางเปรียบเทียบให้แต่ว่าส่วนที่เราจะเวิร์กช็อปกันจริงๆนะมันจะมีแค่ optical กับ coaxial นะครับนะวันนี้เนี่ยเนื่องจากเรามีตัว CD transport นะ CD transport ของ SMSL เพราะฉะนั้นเราจะใช้นี่แหละเป็นตัวเครื่องเล่นต้นทางนะครับเล่นแผ่น CD ง่ายๆไม่ต้อง MQA ไม่ต้องแรงสิ้นเล่นแผ่น CD Audio ธรรมดานะครับอันนี้ผมจะเพื่อความสะดวกผมจะใช้ power bank จ่ายไฟมันแล้วกันง่ายๆอยู่ใกล้ๆมือนะครับ power bank จ่ายไฟมันนะครับแล้วก็จะต่อ output ไปที่ SMSL D400EX นะครับพูดง่ายว่าถ้าเราใช้ transport นะครับกับ DAC ยี่ห้อเดียวกันก็จะตัดเรื่องของความไม่เข้ากันนะ uncompatible หรือว่าสัญญาณมันไม่ล็อกกันนู่นนี่นั่นตัดเรื่องนี้ทิ้งไปเพราะเราต้องการควบคุมตัวแปรให้มันต่างกันแค่coaxial กับ optical ถูกไหมครับเนี่ยผมต่อ coaxial ออกไป output หนึ่งแล้วก็ต่อ optical ไป output หนึ่งนะครับโอ้ยนี่ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับสาย optical ผมใช้ Pangea Premier SE นะครับเพื่อให้ความสะดวกนะเพื่อความสะดวกในการใช้งานเราก็เคยแนะนำกันไปแล้วว่ามันเป็นสาย optical ที่คุณภาพดีราคาไม่โหดเกินไปนะราคาสมเหตุสมผลใช้คำนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ตัวสาย optical ก็เป็น AV Base by Digiflex Go 2นะที่เคยแนะนำไปแล้วเหมือนกันนะราคาก็อยู่ในเลนส์1,000-2,000 กว่าบาทแถวนี้นะครับเป็นเป็นสายสัญญาณดิจิตอลเบื้องต้นที่คุณภาพดีแล้วก็คุ้มราคาเลยเลือกมันแนะนำนะครับประมาณนี้นะแต่ก่อนจะไปเทียบขออนุญาตพาเข้าห้องเรียนแป๊บหนึ่งทำไมถึงต้องพาเข้าห้องเรียนเพราะว่ามันมีประเด็นหลายๆอย่างที่อยากจะคุยแค่นั้นเองครับผมเคยทำเรื่องดิจิตอลออดิโออินเทอร์เฟซใน EP เก่าๆแล้วตอนนั้นภาพวิดีโอยังไม่ค่อยชัดเลยใช่ไหมและที่ผมตัดแยกมามีหลายท่านชอบนะหลายท่านบอกว่าดูคุณเอ็มแล้วมีประโยชน์มากเลยทำให้เขามีความรู้เรื่องการเชื่อมต่อสัญญาณดิจิตอลมากขึ้นแต่นั้นพูดง่ายผมยังพูดแบบแห้งๆยังไม่ได้มีตัวอย่างยังไม่ได้เปิดลองให้ฟังกันจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่านอกจากท่านจะได้รู้เรื่องทางเทคนิคแบบลึกซึ้งมากขึ้นเพราะวันนี้ผมมีเวลาไปเตรียมตัวมากขึ้นนะแล้วก็จะได้ลองของจริงกันจะด้วยตัวแปรที่ผมคิดว่าผมควบคุมได้ประมาณหนึ่งแล้วกันนะอาจจะไม่ได้ 100% หรอกนะครับนี่เป็นตารางเปรียบเทียบช่องทางการเชื่อมต่อสัญญาณดิจิตอลต่างๆที่ผมคิดว่าในปัจจุบันเนี่ยมีใช้งานอยู่ในพวกอุปกรณ์เครื่องเสียงดิจิตอลน่าจะเกือบทั้งหมดในเวลานี้นะครับขั้วต่อแรกก็ขั้วต่อเป็นขั้วต่อหลักที่วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะก็คือเริ่มต้นเลยเบสิกสุดนะครับเป็นขั้วต่อ coaxial digital นะครับ coaxial หรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่า electrical SPDIF นะครับ SPDIF ย่อมาจาก Sony Philips Digital Interface Format นะครับก็เป็นฟอร์แมตที่ทาง Sony กับ Philips ร่วมมือกันพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้งานในอุปกรณ์ consumer product นะครับหนึ่งใน consumer product ที่ได้ใช้ SPDIF ก็คือเครื่องเล่น CD นะครับแล้วก็มีใช้งานในพวกอุปกรณ์อื่นๆตามมาหลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่น DVD เครื่องเล่น Blu-ray หรือแม้กระทั่งพวก Digital Streamer รุ่นใหม่ก็ยังใช้ขั้วต่อ SPDIF นี้อยู่เพราะว่ามัน compatible นะครับกับ DAC ที่มีทั่วโลกนะครับอีกขั้วหนึ่งที่วันนี้เราจะคุยกันเป็นขั้วหลักๆนะก็คือ Toslink นะครับอันที่2 Toslink ย่อมาจาก Toshiba Link นะครับขั้วต่อ Toslink ก็คือขั้วต่อ SPDIF แบบ Optical
คือเป็นขั้วต่อสัญญาณ SPD เหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าแทนที่มันจะส่งด้วยสัญญาณไฟฟ้านะครับเนี่ยอันนี้เป็น electrical สัญญาณไฟฟ้ามันจะส่งด้วยแสงครับนะมันจะส่งด้วยแสงโดยมีเส้นใยไฟเบอร์นำแสงเป็นตัวนำมันจะส่งด้วยแสงได้ยังไงเวลามันส่งเป็น electrical ครับมันจะส่งมาเป็น pulse คือรูปขึ้นสี่เหลี่ยมรูปขึ้นที่ขึ้นมาแทนบวกรูปขึ้นที่ลงไปแทนลบเหมือนฟันคนเราที่มันหลอสลับฟันปลากันไปนะในขณะที่เวลามันส่งเป็นแสงมันส่งยังไงมันส่งเป็นแสงกระพริบครับนะตรงไหนแสงดับก็เท่ากับ0ตรงไหนแสงสว่างก็เท่ากับ1แต่เวลามันกระพริบเร็วมากเรามองไม่เห็นนะเวลาท่านชมดูสายออปติคอลท่านจะเห็นไฟสีแดงๆจริงๆนะมันกระพริบอยู่นะครับถ้าส่ง44กิโลเฮิรตซ์ก็กระพริบ 40,000 กว่าครั้งต่อวินาทีเพราะฉะนั้นเราไม่เห็นหรอกตาเราแยกไม่ทันนะครับแต่ว่าอุปกรณ์ดิจิตอลมันแยกทันนะครับมันก็คือส่งสัญญาณ01นั่นแหละไปในรูปแบบของแสงนะครับไอ้รูปแบบอื่นๆเดี๋ยวไว้ค่อยมาคุยกันในหัวข้อปลีกย่อยนะครับอันนี้ให้ดูเป็นการเปรียบเทียบเฉยๆเราจะได้เห็นความแตกต่างของ2ขั้วต่อนี้ซึ่งเป็นขั้วต่อยอดนิยมน่าจะที่สุดในโลกสำหรับอุปกรณ์ที่เป็น consumer product นะครับไม่โคแอกก็ Toslink อันใดอันหนึ่งนี่แหละ Toslink บางคนก็เรียก optical ความหมายเดียวกัน Toslink มาจาก Toshiba Link เพราะ Toshiba เป็นคนคิดค้นไอ้ระบบนี้ขึ้นมานะครับเป็นคนแรกที่คิดค้นระบบนี้ขึ้นมาเขาก็ตั้งชื่อเป็นเกียรติให้ว่า Toslink คือ Toshiba Link เท่านั้นเองครับ Coaxial กับ Toslink นะครับโดยพื้นฐานของมันเนี่ยมันสามารถส่งสัญญาณ PCM 24 บิต 192 ได้ทั้งคู่นะครับแต่ว่าคุณจะเจอว่าในบางระบบนะครับที่ใช้ขั้วต่อ Optical หรือ Toslink บางระบบนะคุณจะเห็นว่าเขาจะบอกว่ามันจำกัดอยู่แค่96กิโลเฮิรตซ์นั่นเองในบางเครื่องในแดกบางตัวจะบอกว่าแค่96นะก็แสดงว่าภาครับอาจจะรับได้แค่นั้นแต่ว่าโดยพื้นฐานตัวมันส่งได้ถึง192นะครับขั้วต่อ Coaxial จะใช้สายนำสัญญาณแบบ Coaxial ก็คือเป็นแกนร่วมนะครับแกนร่วมคล้ายๆสายอากาศใครที่เดินสายอากาศในบ้านนะครับพ่อบ้านที่เคยเดินสายอากาศในบ้านจะรู้ก็คือเป็นตัวนำแกนร่วมนะครับ Impedance Characteristic Impedance 75 โอห์มหัวต่อจะเป็น RCA หรือเป็น BNC ก็ได้นะครับสัญญาณที่วิ่งไปในสายก็จะมีแค่2เส้นก็คือ Signal คือสัญญาณดิจิตอลกับ Ground แค่นั้นเลยนะครับ Signal วิ่งตรงกลาง Ground เป็นชิลข้างนอกนะครับสัญญาณแบบนี้เขาเรียกว่าเป็น unbalanced electrical คือเป็นสัญญาณแบบไม่บาลานซ์นะครับนะก็ส่งเป็น unbalanced coaxial ไปนะครับในขณะที่ optical มันจะส่งเป็น light pulse ก็คืออย่างที่บอกเป็นแสงกระพริบเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีว่ามันเป็นunbalanced หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับมันจะส่งเป็นแสงนะครับเพราะฉะนั้นตัวนำที่จะส่งสัญญาณก็คือเป็น fiber optic นะครับ fiber optic คุณภาพจะดีแค่ไหนอย่างเงี้ยอย่างสาย coaxial เนี่ยเขาคุณภาพของสายมันต่างกันที่อะไรครับต่างกันที่การรักษา characteristic impedance 75 โอห์มใช่ไหมหัวต่อ RCA BNC ก็มีหัวแบบ75 โอห์มให้เลือกใช้งานถ้าตรงใดตรงหนึ่งผิดมันก็จะทำให้คุณภาพของการนำสัญญาณด้อยลงแล้วก็ตัวนำสัญญาณถ้าทองแดงคุณประสิทธิภาพต่ำทองแดงไม่บริสุทธิ์ทองแดงเส้นเล็กเกินไปชิลไม่ดีก็จะทำให้คุณภาพของสายตัวนำลดลงไปในขณะที่สาย optical cable นะครับเราเคยนำเสนอไปแล้วนะในเรื่องของสาย optical แต่ละแบบจะต่างกันยังไงลองย้อนไปดูได้นะครับสาย optical cable อย่าคิดว่าสาย optical จะเหมือนกันทุกเส้นนะสาย optical cable ก็มีเรื่องของคุณภาพเหมือนกันนะเราเคยคุยกันไปแล้วเมื่อใน EP เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับเดี๋ยวมาแปะให้ที่หลังนะครับเพราะฉะนั้นตัวนำทั้งในสายทั้งสองแบบนี้มีผลอย่างมากนะครับอีกหนึ่งความแตกต่างนะครับโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยcoaxial cable ที่นำสัญญาณด้วยไฟฟ้าเนี่ยข้อดีของมันคืออะไรครับข้อดีของมันคือมันมีแบนด์วิดต์สูงกว่าสายที่วิ่งไปด้วยสัญญาณไฟฟ้าแบนด์วิดต์มันจะสูงกว่า Toslink อันนี้ผมเคยแนะนำเสนอไปเมื่อนานมาแล้ว Toslink เนี่ยนะครับหรือว่า optical cable เนี่ยโดยพื้นฐานของมันแบนด์วิดต์มันน้อยกว่า coaxial นะครับนะแต่ว่าข้อดีของมันคือมันนำสัญญาณด้วยแสงเพราะฉะนั้นมันไม่ต้องกลัวเรื่องถูกรบกวนในระหว่างทางพูดง่ายว่าอุปกรณ์ต้นทางกับปลายทางเนี่ยมันจะไอโซเลตหรือว่าแยกกันทางไฟฟ้าแยกกันทางไฟฟ้าแบบ 100% เพราะว่ามันไม่ได้เชื่อมต่อทางไฟฟ้ากันเลยมันเชื่อมต่อกันด้วยแสงถ้าอุปกรณ์ต้นทางมี noise นะครับอุปกรณ์ปลายทาง noise ตรงนั้นมันจะมาไม่ถึงมันเพราะว่ามันไม่ได้เชื่อมต่อกันทางไฟฟ้าแต่ข้อเสียงมันคือแบนด์วิดต์มันน้อยกว่า coaxial cable นะครับในขณะเดียวกัน coaxial cable ถ้าคุณ
สามารถจัดการกับ noise ระหว่างเครื่องได้ดีคุณก็จะได้ประโยชน์จากการเชื่อมต่อกันด้วยไฟฟ้าแบนด์วิดต์สูงกว่าสัญญาณแรงกว่านะแต่มันก็อ่อนไหวกว่าเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยความแรงสัญญาณของ coaxial cable นะครับสัญญาณดิจิตอลที่วิ่งมาใน coaxial cable นะ 0.5 โวลต์นะครับนิดเดียวนะครับระยะทางที่เหมาะสมคือสายไม่ควรจะยาวถ้าเป็นสาย coaxial ไม่ว่าจะสายดีแค่ไหนไม่ควรจะยาวกว่า10 เมตรคือถ้ายาวกว่า10 เมตรสัญญาณจะเริ่มดรอปแล้วเพราะว่าสัญญาณมันเล็กมากแค่ 0.5 โวลต์นั่นเองนะครับนี่คือข้อจำกัดของ coaxial cable เพราะเราใช้งานในบ้านเนี่ยไม่เกิน10 เมตรอยู่ละไม่มีใครต่อสาย coax ถึง10 เมตรหรอกนะครับในขณะที่ TOS Link พอมันส่งด้วยแสงเนี่ยมันไม่กลัวเรื่องระยะทางตามสเปคบอกว่ามันส่งได้ถึง30 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นในบางระบบถ้าคุณจำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์ต้นทางกับปลายทางห่างกัน30 เมตรเอาอยู่นะครับแต่สายต้องคุณภาพดีหน่อยแต่ใช้งานในบ้านไม่มีใครต่อสายถึง20-30 เมตรหรอกไม่ใช่สายแลนนะครับนะแล้วก็เรื่องการส่งสัญญาณแรงดันไฟเลี้ยงเข้าไปในสายทั้งคู่ไม่มีคือมีแต่สัญญาณมีแต่สัญญาณไม่มีสายไม่มีไฟเลี้ยงไปข้างในนะครับคราวนี้เรามาดูเร็วๆข้างๆนะข้างๆมันมีอะไรบ้างอีกขั้วต่อหนึ่งก็คือ Balance SPDIF หรือ ASEBU ขั้วต่อลักษณะมันจะเหมือนบาลานซ์สายบาลานซ์ที่เป็นอยู่ในระบบเสียงทั่วๆไปเลยคือเป็นขั้วต่อ XLR อันนี้เนี่ยมันก็ส่งสัญญาณเป็น SPDIF เหมือนกันนะมันคล้ายๆ Coaxial แต่ Coaxial ส่งเป็น Unbalance อันนี้ส่งเป็นบาลานซ์นะสังเกตว่าขั้วต่อมันสัญญาณมันจะเป็นซิกแนลบวกซิกแนลลบคือมันมีการแยกเฟสบวกเฟสลบแล้วก็แยกกราวเหมือนสัญญาณอนาล็อกบาลานซ์เลยแต่อันนี้เป็นดิจิตอลบาลานซ์นะครับชื่ออย่างเป็นทางการบางคนก็เรียกว่า Balance SPDIF นะครับพอมันเป็นบาลานซ์มันส่งเป็นบาลานซ์ใช่ไหมมันก็ขจัด noise ได้ดีกว่ามันก็เลยส่งไปได้ไกลกว่านะครับมันส่งไปได้ถึง100 เมตรข้อดีของสัญญาณบาลานซ์คือมันรีเจ็คน้อยได้ดีกว่าเพราะมันส่งสัญญาณเป็นบาลานซ์มันจะเขาเรียกว่า CMRR หรือ Common Mode Noise Ratio เนี่ยมันจะดีกว่าคือมันสามารถต้านทานต่อ noise ได้ดีกว่าแล้วท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่าความแรง coaxial cable ส่งแค่ 0.5 โวลต์แต่ balance ASEBU ส่ง2 โวลต์ถึง7 โวลต์เลยเพราะนั้นสัญญาณมันแรงมากมันถึงลากไปได้ถึง100 เมตรพวก professional Pro Studio เขาใช้อย่างนี้หมดเพราะว่ามันลากสายยาวได้โดยที่สัญญาณไม่ดรอปนะไม่โดนรบกวนแต่แรงดันไฟลิงก์ไปในสายก็ไม่มีเหมือนกันมีแต่ซิกแนลนะครับสายที่ใช้คือสาย110 โอห์มบาลานซ์ XLR นะครับแต่วันนี้เรายังไม่พูดถึงนะมันยาวเกินไปวันนี้เราเอาแค่2หัวข้อแรกอันนี้มาเปรียบเทียบเฉยสเปคของ ASEBU นะโดยเฉลี่ยทั่วไป typical เนี่ยสูงสุดได้2492นะครับแต่ว่าในบางระบบไปได้ถึง32 บิต384นะครับส่วนข้างๆเนี่ยวันนี้จะไม่อธิบายเพิ่มเพราะว่ามันจะยืดยาวกันไปให้ท่านผู้ชมดูเปรียบเทียบกันก็แล้วกันนะเอามาทำเพื่อให้เปรียบเทียบวันหลังอาจจะได้มีโอกาสมาคุยกันนะครับแต่วันนี้ขอแค่นี้ก่อนสำหรับการเปรียบเทียบขั้วต่อต่างๆนะแบบตารางอย่างที่บอกนะอันนี้ไม่ใช่ตำรานะอาจจะมีผิดมีถูกได้แต่ผมพยายามทำให้มันถูกต้องที่สุดผมเชื่อมั่นว่า 80-90% ของข้อมูลในชาร์ตเนี่ยคือโอเคนะครับเอาไปใช้ได้นะครับเอาไปใช้ได้หรือเอาไปศึกษาต่อได้นะครับถ้าใครเห็นว่าตรงไหนผิดแจ้งมาได้นะแจ้งมาได้นะครับเมื่อกี้เราคุยเรื่องทฤษฎีไปแล้วเราไปเร็วๆไหมไปฟังเสียงกันนะไปฟังเสียงกันแนะนำซิสเต็มนิดนึงนะเนี่ยตอนนี้ที่ข้างหน้าผมอยู่เนี่ยนะครับมีข้างหน้าผมเนี่ยผมจะใช้เครื่องเล่นเป็น CD Transport ของ SMSL PL 200T นะเนื่องจากมันมีขั้วต่อครบดีแล้วก็แดกที่ผมใช้ในที่นี้ก็เป็นแดกรุ่น D400EX ของ SMSL เหมือนกันเพราะฉะนั้นTransport กับ DAC ยี่ห้อเดียวกันเข้ากันเนียนกริปแน่นอนนะครับวันนี้ผมต่อขั้วต่อ Optical ผ่านสาย Pangea Premier SE นะครับกับสาย Coax วันนี้สาย Coax อาจจะเป็นรองโดยฐานันดรนิดนึงแต่ว่าโดย Quality เนี่ยไว้ใจได้ว่าสามารถใช้งานได้ดีคือสายของ AV Best Buy นะครับ Digiflex Go 2นะครับต่อไปเข้า Input Coax ของ SMSL D400X เราจะเริ่มฟังจาก Optical ก่อนนะครับ
วันนี้เนี่ยผมจะขอทิ้งท้ายไว้ด้วยเพลงเมื่อกี้แหละนะครับแต่จะให้ฟังในโหมดการเชื่อมต่อทาง coaxial Thank you.